สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มารีวิวครับเจ้านี่ครับนะฮะเป็นจอนะครับจอทัชสกรีนนะฮะตัวนี้นะครับมี USB AM FM นะฮะแล้วก็มีบลูทูธนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับสเปคนะก็หน้าตาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็เขาให้สายมานะครับสายมันเป็นแบบนี้แต่สายนี่เขาไม่ได้เขียนนะครับผมมาเขียนเอาเองเติมนะฮะเพราะว่าขี้เกียจเปิดไอ้ตัวนี้นะครับเขาจะมีคู่มือมาให้นะฮะคู่มือการติดตั้งนี่นะครับนะก็ตัวเล็กกระจี๊ดหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยฉนวนราคาอยู่ที่800กว่าบาทนะ800ต้นๆนะครับนะรวมกล้องนะครับคือผมสั่งกล้องมาเพิ่มนะถ้าไม่เพิ่มกล้องนี่ก็รู้สึกจะ700หรือเท่าไหร่นี่นะครับนะตัวนี้นะสั่งกล้องถอยหลังมาเพิ่มนะครับก็จะมีรีโมทมีสายไฟครับเปิดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ดูเนื้องานหน้าจอก็โอเคครับสวยดีนะข้างหลังก็จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับนะเป็นแบบนี้นะครับใส่สลับไม่ได้นะครับนะมันลงมาล็อกเดียวนะฮะข้างบนเป็นของชุดลำโพงนะครับข้างล่างนี่เป็นของชุดไฟคอนโทรลนะเดี๋ยวผมจะลองต่อไฟดูนะครับนะต่อไฟดูแล้วก็ลองเปิดดูนะครับก็วิธีต่อไฟก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมันจะต้องหา2 สายนะ2 สายมาบวกกันก็คือไฟบวก B กับไฟ VTC นะซึ่งตรงนี้เขาเขียนบอกไปแล้วนะครับนะนี่นะครับนะแต่นี้เขาไม่ได้เขียนว่าบวก B นะครับว่า Control Power Supply นะครับนะซึ่งก็เป็นสีเหลืองนะตัวนี้นะครับนี่นะครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นกาวนะครับนะคราวนี้ก็ต่อเลยครับก่อนต่อทุกครั้งเช็คให้ชัวร์นะครับนะว่าคั่วถูกต้องนะเพราะฝั่งนี้เป็นบวกนะครับฝั่งนี้เป็นลบนะก็เสียบเข้าไปเลยครับเข้าไม่ได้นี่นะครับแล้วก็บวกนะครับเข้านี่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ขึ้นมาเลยนะครับนะนี่หน้าจอประมาณนี้นะครับนะเป็นทัชสกรีนนะครับนะทัชก็เร็วดีนะครับความไวในการรับทัชก็โอเคอยู่นะครับตัวนี้เป็นวอลลุ่มนะตัวนี้เป็นวอลลุ่มนี่นะครับนะเดี๋ยวเราไปติดตั้งในรถจริงกันเลยนะครับ